ในยุคปัจจุบันสัตว์เลี้ยงไม่ได้เป็นแค่สัตว์แต่เป็นสมาชิกในครอบครัวของใครหลายคนเจ้าของสัตว์เลี้ยงจำนวนมากต้องทำงานหรือเดินทางบ่อยทำให้มีเวลาที่จะดูแลพวกเขาได้ตลอดเวลาส่งผลให้บริการรับจ้างดูแลสัตว์เลี้ยงหรือ Pet Sitting กลายเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการมากขึ้นบริการที่มีให้เลือกผู้ให้บริการดูแลสัตว์เลี้ยงมีหลายรูปแบบตามความต้องการของเจ้าของเช่นรับฝากเลี้ยงที่บ้านเหมาะสำหรับเจ้าของที่ต้องเดินทางหลายวันและต้องการให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านไปดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเจ้าของเหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ไม่ชอบเปลี่ยนที่อยู่โดยผู้ดูแลจะไปให้อาหารพาเดินเล่นและทำความสะอาดให้พาสุนัขเดินเล่นบริการพาสุนัขออกไปเดินเล่นระหว่างวันเหมาะสำหรับคนที่ทำงานยาวๆไม่มีเวลาพาสัตว์เลี้ยงไปออกกำลังกายดูแลสัตว์พิเศษสำหรับสัตว์แปลกเช่นงูกิ้งก่าหรือกระต่ายที่ต้องการดูแลเฉพาะทางอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยงบางคนที่มีทักษะด้านนี้ก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ทำไมเจ้าของสัตว์เลี้ยงถึงเลือกใช้บริการนี้ไม่มีเวลาพอหลายคนทำงานหนักหรือเดินทางบ่อยทำให้ไม่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้เต็มที่ต้องการให้สัตว์เลี้ยงได้รับการดูแลที่ดีที่สุดบางครั้งการฝากเพื่อนหรือญาติดูแลอาจไม่ได้ให้ความใส่ใจเท่าผู้เชี่ยวชาญลดความเครียดของสัตว์เลี้ยงการใช้บริการดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านช่วยให้สัตว์ลดความเครียดจากการเปลี่ยนสถานที่รองรับสัตว์เลี้ยงพิเศษบางคนเลี้ยงสัตว์ที่ต้องการดูแลเฉพาะทางเช่นปลากิ้งก่าหรือหนูแฮมสเตอร์รายได้ดีไหมอาชีพนี้สามารถทำงานเป็นพาร์ทไทม์หรืออาชีพหลักได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถราคาค่าบริการขึ้นอยู่กับประเภทของสัตว์เลี้ยงและบริการที่ต้องการเช่นพาสุนัขเดินเล่น 150-500 บาทต่อครั้งไปให้อาหารและดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้าน 200-700 บาทต่อวันรับฝากเลี้ยงที่บ้าน 300-1,500 บาทต่อวันขึ้นอยู่กับประเภทสัตว์และขนาดอาบน้ำตัดขน 300-1,000 บาทต่อครั้งสำหรับผู้ที่รับงานเป็นประจำและมีลูกค้าประจำสามารถทำรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนบาทต่อเดือนได้เลยความท้าทายและข้อควรระวังแม้จะเป็นอาชีพที่สนุกและเหมาะกับคนรักสัตว์แต่ก็มีความท้าทายและความเสี่ยงที่ต้องระวังเช่นการดูแลสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทแตกต่างกันต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาหารพฤติกรรมและสุขภาพของสัตว์อุบัติเหตุและเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นสัตว์ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุในระหว่างดูแลการสื่อสารกับเจ้าของสัตว์ต้องเข้าใจความต้องการของเจ้าของและแจ้งอัปเดตเป็นระยะอาการแพ้สัตว์บางคนอาจไม่รู้ว่าตัวเองแพ้ขนสัตว์จนกว่าจะเริ่มทำงานอาชีพรับจ้างดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนรักสัตว์และต้องการสร้างรายได้จากความชอบของตัวเองหากมีความรู้และประสบการณ์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากพอก็สามารถต่อยอดไปสู่การเปิดบริการรับฝากเลี้ยงสัตว์แบบมืออาชีพได้